กับแองกอร์พระบุเลี้ยงซานโพทะเลสัมพันธ์นะคะรถทะเบียนบอใบไม้7179พิจิตรให้ท่านไปขยับรถในเวลานี้เลยนะคะรถของท่านมีปัญหาอยู่นะคะทะเบียนรถบอใบไม้7179พิจิตรนะคะขอให้ท่านไปที่รถของท่านในเวลานี้เลยค่ะรถของท่านกำลังมีปัญหาอยู่นะคะ